Shoo-be-doo-wop-ba, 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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดกระบี่นะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวทะเลแหวกจุดมุ่งหมายอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกระบี่พวกเราคนพื้นที่จะเรียกทริปนี้ว่าทริป4เกาะทะเลแหวกค่ะทริปนี้มีเรือให้เลือก2แบบทั้งเรือหางยาวและเรือสปีดโบ๊ทซึ่งอัตราค่าบริการทั้ง2แบบก็แตกต่างกันค่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทริปนี้เราจะพาท่านไปที่ไหนบ้างอันดับแรกเราจะไปรับท่านที่โรงแรมของท่านเดินทางสู่ท่าเรือหาดนพรัตน์ธาราเรือหางยาวใช้เวลาประมาณ35นาทีเรือสปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ20นาทีถึงที่แรกค่ะที่แรกที่เราจะไปคือถ้ำพระนางตั้งอยู่บริเวณไร่เลตะวันตกเป็นถ้ำขนาดเล็กที่อบอวลไปด้วยตำนานความเชื่อความศรัทธาตั้งแต่สมัยโบราณสืบทอดมาจนถึงคนรุ่นหลังตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนอกจากนี้บริเวณถ้ำพระนางยังเป็นจุดปีนผาที่มีชื่อเสียงระดับโลกนักปีนผาจำนวนมากเดินทางมากระบี่เพื่อมาปีนผาที่นี่ค่ะต่อไปเราจะนำท่านสู่ทะเลแหวกไฮไลท์ของทริปนี้กันค่ะทะเลแหวกคือเกาะกลางทะเล3เกาะได้แก่เกาะไก่เกาะหม้อและเกาะทับที่ถูกเชื่อมต่อกันด้วยแนวสันทรายความพิเศษคือแนวสันทรายนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันตลอดวันตลอดเวลานะคะต้องมาให้ตรงช่วงเวลาเท่านั้นจึงจะมีโอกาสได้เห็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับจอยทัวร์หรือทัวร์ที่รวมกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆก็คือ9 ถึง 11 ค่ำไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมค่ะสำหรับท่านที่มาไม่ตรงช่วงเวลาทะเลแหวกไม่ต้องตกใจไปนะคะที่ทะเลแหวกยังมีน้ำใสทรายสวยไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะลำดับต่อไปเราจะพาท่านไปชมเกาะไก่กันนะคะเป็นเกาะหินปูนลักษณะคล้ายกับคอไก่เราจะจอดเรือให้ท่านได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกสักครู่หนึ่งเมื่อถึงเวลาอันสมควรก็จะเล่นเรือต่อไปถึงจุดลงเล่นน้ำดูฝูงปลาเสือจำนวนมากกันค่ะปลาที่นี่คุ้นเคยกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีสำหรับโปรแกรมทางทะเลทุกทริปมีข้อห้ามที่สำคัญอยู่1ข้อนะคะก็คือการให้อาหารปลาเพื่อป้องกันระบบนิเวศถูกทำลายค่ะที่สุดท้ายเราจะไปกันที่เกาะปอดะทานอาหารที่เราจัดเตรียมกันมาค่ะนอกจากอาหารที่เราจัดเตรียมมาให้ท่านแล้วที่เกาะปอดะยังมีร้านขายอาหารอีกด้วยนะคะหลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาแห่งการพักผ่อนเพลิดเพลินกับเกาะสวยน้ำใสทรายละเอียดขาวสะอาดตาท่านใดต้องการถ่ายรูปอาบแดดเล่นทรายหรืออื่นๆก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะถึงเวลาอันสมควรแล้วประมาณบ่าย2เราก็จะนำท่านกลับถึงฝั่งและส่งท่านกลับโรงแรมโดยสวัสดิภาพค่ะShoo-be-doo-wop-ba